ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ถ้าคุณรู้วิชานี้ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็จะมีคนต้อนรับคนทุกคนทุกแห่งคุณจะประสบความสำเร็จจากการสนับสนุนของผู้อื่นแต่ถ้าคุณไม่รู้วิชานี้ครับคุณจะต้องเดินบนโลกนี้อย่างโดดเดี่ยวและคุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเลยผมกำลังพูดถึงวิชาศิลปะแห่งการถ่อมตนครับในเอพิโซดนี้ผมจะนำหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเคยได้ทำไว้กลับมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งศิลปะนี่ครับผมกล้าบอกเลยว่า จะมีอิทธิพลและสามารถกำหนดโชคชะตาในชีวิตของเราได้เลย ผมจะเริ่มบทเรียนของหนังสือเล่มนี้แบบนี้ครับ ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ของคุณหลิวย่งเซิงเป็นหนังสือปกแข็งครับ เล่มนี้ครับคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะเคยได้เห็นในร้านหนังสืออยู่เป็นเรื่องของการถ่อมตนเลย ผมมาตั้งคำถามกันแบบนี้ก่อนทำไมการถ่อมตนหรือการถ่อมตัว มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ มันสำคัญขนาดไหน และทำไมเราถึงต้องฝึก คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับ คุณผู้ฟังลองนึกถึงสถานการณ์ที่จะต้องไปพบเจอใครสักคน เวลาคุณเจอหน้าเขา เขาพูดจาโอ้อวด เขาไม่เคยรับฟังคุณเลย เขาอวดความสำเร็จของเขาโดยที่เขาก็ไม่ได้สนใจไว้ด้วยว่าคุณอยากจะฟังหรือไม่ คำถามก็คือ คุณคิดว่าคุณชอบความสำเร็จที่เขาเอามาอวดคุณไหมครับ คุณก็ไม่ค่อยจะฟังใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่ได้แสดงความถ่อมตัวในความสำเร็จของเขาออกมาเลย มันทำให้คุณรู้สึกต่อต้านครับ เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาความเป็นมนุษย์เช่นกัน ผมจะเริ่มที่ข้อที่1เลยครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าคุณหลิวย่งเซิงครับได้เขียนเปรียบเปยในเรื่องของการใช้ศิลปะนี้ได้อย่างมีชั้นเชิงมาก ผมจะเริ่มที่ปรัชญาข้อแรกครับต้องยอมรับเลยว่าแค่หัวข้อนะครับก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างได้ลึกซึ้งมากแล้ว ข้อที่1ครับ you have to let people rest about themselves but you have to stay humble all the time คุณแค่ปล่อยให้คนอื่นอวดเก่งต่อไปแต่คุณต้องถ่อมตัวอยู่เสมอก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังบางท่านก็อาจจะสงสัยเวลาคุณเจอใครก็ตามมาขิงหรือมาแสดงความไม่ถ่อมตัวกับคุณเลยคุณจะรับมืออย่างไรให้คุณยังสามารถทำให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นได้ข้อนี้เลยครับเวลามีใครมาอวดเก่งกับคุณ คุณไม่ต้องอวดเก่งกับคุณแทบจะไม่ต้องแสดงความสามารถอะไรออกมาเลย คุณแค่แสดงความถ่อมตัวอยู่เสมอ เท่านี้คุณก็เป็นผู้ชนะที่อยู่เหนือความโลภทั้งปวงแล้ว จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมมีเรื่องราวหนึ่งอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังกาลครั้งหนึ่งครับ มีนักศึกษาคนหนึ่งจะต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาแล้วก็ศาสนาเพื่อที่จะดำรงชีวิต แต่นักศึกษาท่านนี้ครับเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มาอยู่ก่อนแล้ว แต่ครั้งหนึ่งก็มีโอกาสได้ไปเจอพระอาจารย์ที่อารามแห่งหนึ่งพอนักศึกษาคนนั้นครับเข้าไปในอารามแห่งนั้นก็เจอพระอาจารย์ท่านนั้นกำลังนั่งอยู่นักศึกษาก็ไปถามผมต้องการเรียนรู้เรื่องของปรัชญาผมจะต้องรู้อะไรบ้างเพราะสิ่งที่ผมเรียนมาก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นักศึกษาคนนี้ครับจะมาเรียนกับพระอาจารย์ครับแต่เล่าเรื่องราวหรือความรู้ของตัวเองให้ฟังหมดเลยพระอาจารย์ฟังดังนั้นก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรครับสักพักหนึ่ง พระอาจารย์คนเดิมก็หยิบถ้วยชากับแก้วน้ำมาวางตรงหน้าแล้วก็หยิบถ้วยชานั่นแหละครับรินใส่แก้วแต่ครับพระอาจารย์ท่านนั้นรินไปเรื่อยๆครับจนน้ำเริ่มปริ่มแก้วสักพักพระอาจารย์ก็ไม่หยุดน้ำก็เริ่มล้นออกจากแก้วนักศึกษาเห็นก็งงครับท่านครับท่านรินน้ำจนมันล้นแก้วแล้วนะครับท่านเติมอะไรลงไปไม่ได้แล้วครับ พระอาจารย์ท่านนั้นก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าใช่สินะแก้วนี้มันเต็มไปด้วยน้ำแล้วไม่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปมันก็คงรับไว้ไม่ได้สักพักนักศึกษาก็ตื่นรู้เลยครับโอ้โหนี่เรากำลังโดนพระอาจารย์สอนแบบทางอ้อมอยู่มันทำให้เขารู้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าคุณมักที่จะอวดอ้างสรรพคุณหรืออวดอ้างความเก่งของตัวเองความเก่งที่คุณมีมันจะลดทอนคุณค่าตัวคุณครับ ฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลของข้อนี้ปล่อยให้คนอื่นอวดเก่งต่อไปไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงล้อมสังคมมีใครพูดโอ้อวดมีใครพูดมากขนาดไหนไม่สำคัญครับและคุณควบคุมอะไรไม่ได้ด้วยแต่ขอเพียงอย่างเดียวตัวคุณผู้ฟังครับจะต้องแสดงความถ่อมตัวอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะครอบครองความสำเร็จอะไรไว้มากขนาดไหนก็ตามนี่คือปรัชญาข้อที่1ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเป็นนักเรียนรู้ครับแล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งผมเชื่อว่าเหตุผลที่ทุกท่านติดตามช่อง The Library นะครับเป็นเพราะเราสรุปคีย์ที่สำคัญของหนังสือหนึ่งเล่มมาให้ทุกท่านภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าทุกท่านจะอ่านเองหรือจะฟังผ่านพอดแคสต์ล้วนก็จะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นแต่แบบไหนที่ง่ายและสะดวกกว่ากันซึ่งเปรียบเสมือนการดูแลสุขภาพสมองเลยครับบางครั้งการที่จะได้รับโอเมก้า3จากปลาบางทีปลาก็มีรสชาติไม่หลากหลายบางท่านก็ไม่ได้ชื่นชอบขนาดนั้นแต่ครับถ้าผมมีทางเลือกหนึ่งมาให้กับทุกท่านครับ Fish Oil Soft Gel ที่มีโอเมก้า3สามารถรับประทานได้ทุกวันครับสะดวกแล้วมีโอเมก้า3ที่เพียงพอสำหรับทุกท่านด้วยแบบนั้นมันจะดีกว่าไหมครับและสำหรับพวกเราครับหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพสมองก็คือการรับประทานน้ำมันปลาโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Quality ครับซึ่งสมองครับต้องใช้ประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า3ที่มี EPA และ DHA ซึ่งเขาจะบำรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองคุณผู้ฟังที่ใช้ความคิดเยอะใช้สมองหนักเราต่างต้องการเพื่อนร่วมทางที่จะดูแลสุขภาพสมองของเราและ Quality พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางครับสะดวกรับประทานง่ายและที่สำคัญครับไม่มีกลิ่นคาวเลยครับโดยคุณผู้ฟังครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โอเมก้า3 Norway Daily ได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarypodcast ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับทุกท่านสามารถซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้เลยขอให้ Clarity ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของพวกเราครับต่อไปข้อที่2ครับผม Let people talks but you have to be aware your words คนอื่นพูดมากก็ปล่อยพวกเขาไปแต่คุณต้องระวังสิ่งที่ตัวเองพูดอยู่เสมอคุณผู้ฟังครับอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเห็นตรงกันกับผมจะมีน้อยคนมากที่สามารถควบคุมคำพูดหรือปากกับลิ้นของตัวเองได้สิ่งนี้ครับสิ่งนี้มันควบคุมได้ยากมากหากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆเวลาไปเจอผู้คนหรือกลุ่มคนเยอะๆใครก็ตามที่ใช้คำพูดเยอะเขามักจะใช้คำว่าพูดมากครับเขาอาจจะพูดมากหรือบางครั้งบางทีคำพูดที่เขาพูดออกมามันอาจจะดูวกไปวนมาไม่ได้มีสาระอะไรจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับคำพูดยิ่งคุณใช้น้อยมันยิ่งดูมีพลังแต่ถ้าคุณใช้มันเยอะเกินไปคุณจะถูกคำพูดควบคุมคุณเองแล้วมันจะไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยกับคำพูดของคุณผมว่าอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ในตำราเรื่องของ The 48 Laws of Power ก็ได้เขียนเอาไว้ say less than necessary ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งดูธรรมดามากขึ้นเท่านั้นปากและลิ้นมีน้อยคนที่จะควบคุมได้อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับคุณผู้ฟังเวลาตอนที่ผมจะต้องบริหารบริษัทหรือทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจำเป็นจะต้องฝึกเลยก็คือการสังเกตคนสังเกตว่าเขาสามารถร่วมงานกับทีมได้หรือไม่เขาร่วมงานแล้วผู้คนรอบข้างสบายใจหรือไม่มันสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดเลยว่าวัฒนธรรมองค์กรจะประสบความสำเร็จหรือไม่สิ่งแรกๆที่ผมดูนะครับคำพูดครับคำพูดของเขาให้เกียรติเพื่อนร่วมงานหรือไม่คำพูดของเขาให้เกียรติหัวหน้าหรือไม่หากคนคนหนึ่งพูดจาไม่ให้เกียรติหัวหน้ามันก็มีแนวโน้มว่าเขาจะไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานและถ้าเขาไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานมันก็มีแนวโน้มที่ว่าเขาจะไม่ให้เกียรติลูกค้าด้วยและถ้าเขาไม่ให้เกียรติลูกค้าการที่จะเอาเขาไปทำงานสำคัญอย่างเช่นเจรจาธุรกิจที่มันจะต้องมีงบประมาณที่สูงผมก็แทบจะไว้ใจเขาไม่ได้เลยเห็นไหมครับคำพูดมันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากเลยสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บางครั้งผมเองก็โดนเขาควบคุมเช่นกันดังนั้นมันจะมีอยู่2ข้อครับที่คุณหลิวย่งเซิงเขาได้เขียนลงไปในหนังสือข้อแรกถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปโต้เถียงกับใครเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าคุณโต้เถียงกับใครสักคนหากคุณชนะคุณก็แพ้หากคุณแพ้ก็คือคุณแพ้เท่านั้นเลยคือการโต้เถียงมันจะทำให้คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยผมจะมีเรื่องราวหนึ่งจากคุณเดลคาร์เนกี้ครับผมชอบมากในหนังสือ How to Win Friends and Influence People และก็ถูกเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้เช่นกันครับในตอนนั้นคุณเดลคาร์เนกี้เขาไปกินข้าวกับเจ้าภาพงานแห่งหนึ่งเขาไปกับเพื่อนของเขาชื่อว่าแกมมอนในตอนนั้นครับเจ้าภาพคนนั้นก็เอ่ยออกมาประโยคนึงซึ่งเขาบอกว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่พระเยซูได้ตรัสเอาไว้แต่คุณเดลคาร์เนกี้รู้เลยว่าประโยคที่เจ้าภาพคนนี้พูดออกมาคือสิ่งที่อยู่ในบทประพันธ์ของเชคสเปียร์ไม่ใช่คำกล่าวของพระเยซูคุณเดลคาร์เนกี้ก็เถียงกลับไปเลยครับว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ใช่ของพระเยซูที่ตรัสเอาไว้แต่มันเป็นของเชคสเปียร์เขาก็เลยโต้เถียงกันอยู่อย่างนั้นครับเพราะเจ้าภาพก็ไม่ยอมก็บอกว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ผมรู้เรื่องนี้ดีสักพักคุณเดลคาร์เนกี้ก็รู้สึกว่าเถียงไปเถียงมาหาที่ลงไม่ได้หาจุดจบไม่ได้ก็เลยถามเพื่อนของเขา
เพื่อนของเขาคนนี้ชื่อว่าแกมมอนครับเป็นคนที่ช่ำชองในเรื่องบทประพันธ์ของเชคสเปียร์มากเขาก็ถามเพื่อนของเขาแกมมอนนายคิดว่าประโยคที่เจ้าภาพท่านนี้ได้ตรัสเป็นประโยคของใครแกมมอนตอบว่าอะไรรู้ไหมครับแกมมอนตอบว่าประโยคที่เจ้าภาพเอ่ยออกมาเป็นประโยคของพระเยซูก็ถูกต้องแล้วคุณนั่นแหละผิดเดลคาร์เนกี้ก็งงเลยครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็งานเลี้ยงเลิกลาครับเดินออกมาเดลคาร์เนกี้คาใจก็เลยเดินไปถามแกมมอนแกมมอนแกก็รู้นี่ว่าประโยคที่เจ้าภาพคนนี้ได้เอ่ยออกมาเป็นประโยคของเชคสเปียร์ทำไมแกถึงบอกว่าเป็นของพระเยซูล่ะแกมมอนก็ตอบแบบนี้ใช่เพื่อนรักสิ่งที่เจ้าภาพคนนั้นเอ่ยออกมาเป็นประโยคของเชคสเปียร์แต่เขาเป็นเจ้าภาพแล้วนายเป็นแขกนายจะไปโต้เถียงกับเขาเพื่อให้ได้ชัยชนะเพื่ออะไร นายไม่อยากรักษาความสัมพันธ์ไว้อย่างนั้นหรือ แล้วถ้าหากนายโต้เถียงกับเขาชนะ เราถามนายหน่อย นายได้อะไรกลับมา คุณเดลเคนกี้ก็ตื่นรู้เลยครับ เขาก็คิดว่าหากเขาเถียงเจ้าภาพคนนั้นจนชนะ เขาอาจจะได้ชัยชนะในการโต้เถียงมาก็จริง แต่เขาเสียความสัมพันธ์ มันก็คือแพ้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากเขาพ่ายแพ้การโต้เถียง มันอาจจะยังดีสักกว่า มันทำให้คุณเดลคาร์เนกี้เขียนลงไปในหนังสือเลยว่า หากคุณไม่จำเป็น คุณไม่ต้องโต้เถียงกับใคร หากคุณไม่ได้อยู่บนเวทีที่จำเป็นจะต้องมีการโต้วาที อย่า อย่าไปโต้เถียงกับใครเลย เพราะคุณไม่มีทางชนะกับการโต้เถียงนั้นอย่างแน่นอน โอ้ผมว่าอันนี้เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากเลยครับ และเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่คุณแกมมอนได้สอนคุณเดลคาร์เนกี้กับข้อที่ 2รักษาสัจจวาจาหรือรักษาสัญญาครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่าคำพูดก่อนที่เราจะเอ่ยออกไปเราเป็นนายของเขาแต่เมื่อเราพ่นออกไปแล้วเขาจะกลายเป็นนายของเราทันทีคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พูดเหมือนง่ายนะครับในการรักษาคำพูดรักษาสัญญาแต่เชื่อไหมครับหากเราย้อนกลับไปในอดีตมีหลายครั้งที่เราลืมหรือไม่สามารถทำตามในสิ่งที่เราพูดเอาไว้ได้ฉะนั้นข้อนี้แหละครับจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณจะเป็นนายของคำพูดตัวเองได้หรือไม่รักษาคำพูดครับรักษาสัญญาหากคุณสัญญาอะไรกับใครไว้สักก็ตามนะครับคุณจะต้องทำให้ได้อย่างน้อยนะครับคุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณเคยบอกไว้ให้ได้ให้ผ่านมาตรฐานนั้น จะทำมากกว่านั้นก็ได้ครับแต่อย่างน้อยขอให้มันผ่านผมจะมีเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับนโปเลียนในตอนนั้นนโปเลียนเคยไปโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเราชื่นชอบโรงเรียนแห่งนี้เดี๋ยวเราจะส่งดอกไม้มาให้แต่ละปีแต่ละปีแต่สักพักครับนโปเลียนแพ้สงครามครับแล้วก็ลืมเลยว่าเคยให้สัญญากับโรงเรียนแห่งนี้ไว้พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆโรงเรียนมาทวงดอกไม้ครับซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่ามันแพงมากแล้วมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นด้วย โรงเรียนก็บอกเลยว่าถ้าประเทศฝรั่งเศสไม่ชดใช้ค่าใช้จ่ายนี้เราจะประจานว่านโปเลียนเป็นคนไม่รักษาสัจจะสุดท้ายครับนโปเลียนก็จะต้องเอาเงินจำนวนนั้นแหละครับมาให้โรงเรียนเพราะเขาผิดคำพูดของตัวเองนั่นเองเห็นไหมครับคำพูดเมื่อพ่นออกไปแล้วมันจะเป็นนายเราโดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากขึ้นอย่าพลาดกับสิ่งนี้ครับเพราะมันกู้คืนยากมากค่ะคุณพลาดไปแล้วข้อที่3 Let people talk directly but you have to talk wisely ปล่อยให้คนอื่นพูดจาตรงๆโผงผางแต่คุณต้องพูดให้ยืดหยุ่นเพราะถ้าคุณมีความยืดหยุ่นคุณจะไม่ต้องเจอกับปัญหาครับคุณผู้ฟังผมว่าในประสบการณ์ชีวิตของเราจะต้องเจอมาบ้างคุณเคยเห็นใครเป็นคนพูดจาเขาเรียกว่าขวานผ่าซากไหมครับเจออะไรก็พูดตรงๆอยากด่าก็ด่าตรงๆไม่มีการรักษาน้ำใจอะไรทั้งสิ้น หากมองตามเหตุผลการพูดอะไรตรงๆมันก็ดีใช่ไหมครับแต่คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับคนแบบนั้นมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาครับฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามเป็นคนพูดจาขวานผ่าซากพูดจาตรงไปตรงมาขนาดไหนไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาครับปล่อยไว้ขอแค่ว่าตัวคุณจะต้องมีวัฒนศิลป์ในการพูดยกตัวอย่างนะครับเวลาผมจะตำหนิคนคือจริงๆเรื่องการตำหนิคนเนี่ยหากพูดตรงๆนะครับในเมื่อผมมีอำนาจผมจะตำหนิใครก็ได้จริงไหมครับ แต่ถ้าผมไม่มีวาทศิลป์ในการพูดหากคุณผู้ฟังทำอะไรผิดแล้วผมไปชี้นิ้วด่าคุณเลยในที่สาธารณะด้วยเชื่อเถอะครับต่อให้ความผิดของคุณมันจะหนักหนาขนาดไหนแต่คุณจะไม่สนใจความผิดคุณจะสนใจแค่ว่าทำไมผมไม่ให้เกียรติคุณเลยนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องมีวาทศิลป์ในการพูดแต่ในการตำหนิคนนะครับผมจะใช้ศิลปะแบบนี้ผมจะชื่นชมก่อนหากคุณผู้ฟังสมมุติว่าทำงานอะไรสักอย่างมาผิด
ผมเห็นคุณทำงานมากับผมสักพักคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบมากเลยและคุณสามารถเป็นตัวอย่างให้กับผู้ตามได้ด้วยทีนี้ผมมีคำแนะนำหนึ่งที่จะสามารถทำให้คุณเติบโตแล้วก็ดึงศักยภาพของตัวเองมามากขึ้นได้เห็นไหมครับมันดูมีศิลปะมากเลยแต่นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตผมมานักต่อนักแล้วรวมไปถึงการแนะนำการให้คำปรึกษาอะไรสิ่งเหล่านี้ฝึกกันได้ครับก่อนจะพูดคิดก่อนเท่านั้นเองคุณห้ามพูดทุกอย่างที่คุณคิดแต่คุณต้องคิดทุกอย่างก่อนที่คุณจะพูดเท่านั้นเลยครับปรัชญาข้อที่4ครับ let people show off themselves but you just have to improve yourself quietly ปล่อยให้คนอื่นอวดเก่งหรือแสดงความสามารถของพวกเขาต่อไปแต่คุณแค่พัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆก็พอแล้วคือต้องยอมรับว่าในประโยคนี้นะครับหมายถึงคนที่ชอบโอ้อวดชอบโชว์พาวใช้คำว่าคำนี้แล้วกันครับแต่ขอแค่คุณผู้ฟังครับอย่าได้ไปโชว์พาวขอแค่คุณพัฒนาตัวเองอยู่เงียบๆแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งผลงานที่คุณได้สร้างเอาไว้มันจะพูดแทนคำพูดของคุณเองมันจะกล่าวแทนถ้อยคำและเสียงของการกระทำนั้นมันดังยิ่งกว่าถ้อยคำใดๆครับผมชอบประโยคนึงก็คือผลลัพธ์จากการลงมือทำคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดไม่มีใครมาเถียงอะไรคุณได้เพราะมันประสบความสำเร็จไปแล้วจริงไหมครับเพราะผมอ่านถึงบทนี้ผมนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านิโคโลมาคิเวลลีครับนิโคโลมาคิเวลลีครับเป็นคนครั้งหนึ่งที่เขาเคยมีชื่อเสียงมากในการประพันธ์บทเรื่องของ The Prince ผมเองก็เคยทำหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับในตอนนั้นครับในกรุงอิตาลีมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมีการทำสงครามซึ่งกันและกันแต่ละคนก็อยากที่จะได้รับอำนาจอยากจะเป็นแม่ทัพอยากจะเป็นขุนนางและในตอนนั้นครับมาคิเวลลีเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยโอ้อวดตัวเองมากเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้เขียนลงไปในบทประพันธ์หนึ่งชื่อว่าเจ้าผู้ครองนครหรือ The Prince ครับมาคิเวลลีในตอนนั้นต้องการให้เจ้าผู้ครองนครหรือเจ้าของเขาเนี่ยครับประสบความสำเร็จในการบริหารบ้านเมืองแล้วก็นำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบเขาก็เลยเขียนบทประพันธ์นั้นขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้เจ้านายของเขาหรือกษัตริย์ของเขาแบบเงียบๆครับแล้วในทุกวันนี้บทประพันธ์นั้นก็ยังถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้นั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าผลงานมันดังกว่าถ้อยคำผลงานของ Machiavelli ทำให้เขาสามารถเป็นต้นแบบของศาสตร์ด้านมืดในการมีชีวิตอยู่เลยก็ได้ทั้งเรื่องของการแย่งอำนาจเรื่องของการปกครองด้วยความเกรงกลัวหรือด้วยความรักการเป็นคนมัธยัสถ์หรือการเป็นคนใจกว้างมาคิเวลลี่ได้เขียนลงไปในหนังสือ The Prince ทั้งหมดครับจนเจ้าผู้ของนครก็รู้ซึ้งถึงบทประพันธ์นี้เช่นกันข้อที่5ครับ let people fight each other but you just don't mess with them ปล่อยให้คนอื่นทะเลาะกันต่อไปแต่คุณครับต้องไม่ไปยุ่งกับพวกเขาไม่ต้องไปยุ่งเวลาเห็นใครทะเลาะเห็นใครโต้เถียงกันคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าแหมอยากจะไปร่วมวงด้วยเลยได้โปรดครับในหนังสือศิลปะแห่งการถ่อมตัวได้บอกไว้เลยว่ามันเสียเวลาคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปยุ่งเรื่องการทะเลาะวิวาทกับคนอื่นเพราะแค่ตัวคุณเองก็มีภาระหน้าที่ในการพัฒนาตัวเองเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวหนึ่งของอดีตพระมหาจักรพรรดิของฝรั่งเศสครับนโปเลียนโบนาปาร์ตนโปเลียนโบนาปาร์ตครับเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจากเกาะคอร์ซิกาครอบครัวก็จะเรียกว่ามีฐานะปานกลางระดับหนึ่งเพียงแค่ว่าคุณพ่อของเขาเคยทำงานในราชการนะครับนโปเลียนโบนาปาร์ตครับมีความฝันว่าสักวันหนึ่งเขาอยากจะปฏิรูปการปกครองของฝรั่งเศสในตอนนั้นครับคือคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับเหมือนสามก๊กเลยมันเริ่มมีการเกิดสงครามเริ่มมีการแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันในราชวังในรัฐบาลตอนนั้นก็วุ่นวายมากครับไม่ได้วุ่นวายเรื่องการบริหารนะครับวุ่นวายเรื่องการแย่งชิงอำนาจกันนโปเลียนโบนาปาร์ตเห็นดังนั้นครับเห็นเลยว่าโอ้โหนู่นก็คอร์รัปชันนี่ก็แข่งแย่งกันนู่นก็หักหลังแทงข้างหลังซึ่งกันและกันนโปเลียนไม่รอช้าผมเห็นได้ชัดเลยว่านโปเลียนไม่เคยเอาเวลาไปโต้เถียงกับใครเมื่อถึงวันหนึ่งนโปเลียนเป็นแม่ทัพครับเป็นแม่ทัพแล้วก็นำกองทัพของเขาไปรบที่นั่นที่นี่จนได้รับชัยชนะสมรภูมิที่ดังที่สุดก็อาจจะเป็นออสเตอริสจนเมื่อถึงจุดหนึ่งนโปเลียนมีกำลังกล้าแข็งมากขึ้นครับเขาเอากองทัพเข้าไปยึดในรัฐบาลเลยโดยที่เขาไม่ได้ไปโต้เถียงอะไรนะครับเขาลงมือทำเลยผมว่ามันอาจจะเป็นการกระทำที่รุนแรงก็จริงแต่หากดูในตอนนั้นเรื่องราวของฝรั่งเศสครับมันมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นมานานแล้วนโปเลียนโบนาปาร์ตทนไม่ได้ครับปฏิรูปและก็ยึดอำนาจเลยนโปเลียนรวมกำลังยึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องไปโต้เถียงอะไรกับใครเขาแทบไม่ต้องใช้การทะเลาะวิวาทเลยเพราะถ้าเขาจะทำเขาตัดสินใจทำ
และสิ่งนั้นทำให้เขาได้รับการยกย่องเชิดชูจนกลายเป็นพระมหาจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตในที่สุดนี่คือจุดเริ่มต้นของการขึ้นมาถึงอำนาจของนโปเลียนโบนาปาร์ตครับเป็นเรื่องราวที่สนุกมากนี่คือปรัชญาข้อที่5ไม่ว่าใครจะทะเลาะกันเรื่องของเขาครับคุณมีหน้าที่พัฒนาตัวเองลงมือทำสร้างผลลัพธ์แล้วเมื่อถึงตอนนั้นคุณอาจจะมีอำนาจเหนือกว่าคนที่เขากำลังทะเลาะกันอยู่ก็ได้ต่อไปข้อที่6ครับ Let people live comfortably but you have to stay disciplined ปล่อยให้ผู้อื่นอยู่อย่างสุขสบายต่อไปแต่คุณครับคุณจะต้องทำงานหนักอย่างมีระเบียบวินัยนั่นคือทางเลือกเดียวเราทุกคนต่างชอบความสบายใช่ไหมครับเปิดโซเชียลมีเดียคุณเห็นคนนั้นมีชีวิตหรูหราคนนั้นมีรถมีบ้านได้ไปเที่ยวต่างประเทศเขาดูมีชีวิตสุขสบายมากเลยแต่ครับบางทีสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้และที่สำคัญคือหากพวกเขามีชีวิตอย่างสุขสบายเรื่องของเขาครับแต่ตัวคุณจะต้องทำงานหนักอย่างมีระเบียบวินัยนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณอยู่เหนือกว่าพวกเขามนุษย์ไม่ได้เติบโตจากความสบายมนุษยชาติวิวัฒนาการมาจากการอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรค์น้ำที่มีสัตว์ร้ายคอยรายล้อมและจ้องทำร้ายอยู่ตลอดเวลาแต่เพราะความกดดันเหล่านั้นทำให้บรรพบุรุษของเราเติบใหญ่วิวัฒนาการจนกลายเป็นสิ่งที่มีอำนาจเหนือทุกห่วงโซ่อาหารฉะนั้นระเบียบวินัยและการทำงานหนักคือสิ่งที่จะทำให้คุณแซงหน้าทุกๆคนครับอย่าอยู่กับความสบายครับโดยเฉพาะความสบายแบบสุขสำราญอะไรก็ตามที่คุณได้ความสุขมาแบบผิวเผินมันดูมีความสุขมากเลยแต่ในภายหลังมันจะกัดกร่อนจิตวิญญาณของคุณโดยไม่รู้ตัวมันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงครับความสบายที่ยาวนานมันจะร้อนรานความเป็นคนประโยคนี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนมันก็ยังเป็นจริงเสมอครับความยากลำบากจะสร้างคนผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังนะครับสิ่งหนึ่งที่หล่อหลอมตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผมจะนึกได้ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษครับในช่วงประมาณ3-4 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เข้ารับการฝึกหลักสูตรคอมมานโดนะครับคือถ้าพูดง่ายๆก็เป็นหลักสูตรรบพิเศษจะมีความคล้ายๆหน่วย Navy SEAL แหละครับคุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพง่ายๆในช่วงเวลานั้นครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวผมจะต้องเจอกับสภาวะที่ง่วงที่สุดหิวที่สุดง่วงที่สุดเพราะไม่ได้นอนครับ3-4 วันก็คือนอน20 นาทีเพราะมันเป็นการฝึกหิวที่สุดจะมีปัญหาอดนักเรียนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นจะไม่ได้กินอะไรเลยเป็นระยะเวลา 3-4 วันยกเว้นน้ำหรือบางทีอาจจะอดน้ำด้วยเหนื่อยที่สุดอันนี้ตรงตัวครับวันหนึ่งถ้าวิ่งอาจจะเป็นฮาล์ฟมาราธอนเลยก็ได้ถ้านับกิโลทั้งหมดบางวันพายเรือข้ามทะเลข้ามน้ำข้ามเกาะเจอคลื่นมันเหนื่อยมากเลยครับแล้วมันดูไม่สนุกเลยมันจะบอกว่าไม่มีความสุขก็ยังได้ครับแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นแหละครับคือช่วงเวลาที่หล่อหลอมตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผมจะเป็นได้ขึ้นมามันทำให้ผมได้ปรัชญานี้จากตัวเองเลยครับตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเราจะมาจากช่วงเวลาที่เราเหนื่อยและพบกับความทรหดถึงที่สุดนั่นแหละครับดีเพราะความสบายให้อะไรเราไม่ได้เลยต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อที่7ของหนังสือเล่มนี้ครับ Let people be proud about themselves but you don't have to praise yourself with other ปล่อยให้คนอื่นแสดงความภาคภูมิใจในตัวเองออกมาแต่คุณครับต้องไม่โอ้อวดเด็ดขาดย้ำอีกครั้งข้อนี้จะเป็นการย้ำในช่วงข้อแรกๆผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งจากในวรรณกรรมสามก๊กคุณผู้ฟังรู้จักผู้ชายท่านนี้ไหมครับจูล่งครับจูล่งเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากหนึ่งคือเรื่องของฝีมือหรือศิลปะการต่อสู้จูล่งไม่เป็นรองใครเลยสองเรื่องของความเป็นผู้นำจูล่งมีความเป็นผู้นำสามารถควบคุมตัวเองได้ดีมากและ3ครับถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านวรรณกรรมสามก๊กคุณจะไม่เห็นจูล่งโอ้อวดความสำเร็จของตัวเองเลยจูล่งไม่เคยขออะไรเลยสักครั้งเดียวเวลาทำอะไรสำเร็จในขณะที่ขุนศึกคนอื่นๆเวลาได้อะไรก็ขอนั่นขอนี่ขอตำแหน่งขออำนาจขอบารมีแต่จูล่งไม่ครับนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวผมศรัทธาในขุนศึกคนนี้มากจูล่งเวลารบสำเร็จจูล่งไม่เคยมาร้องขออะไรจากท่านเล่าปี่เลยครับจูล่งต้องการเพียงแค่ว่าต้องการรับใช้นายของเขาไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายหรือแม้แต่ชีวิตจูล่งไม่เคยบ่นไม่เคยปริปากออกมาสักคำเดียวเขาลงมือทำด้วยความซื่อสัตย์แล้วสิ่งนั้นแหละครับทำให้เขาโดดเด่นเหนือขุนศึกทั้งปวงฉะนั้นความภาคภูมิใจในตัวเองปล่อยให้คนอื่นเขาอวดออกมาครับแต่คุณต้องไม่โอ้อวดเด็ดขาดต่อไปจะเป็นข้อที่8ข้อสุดท้ายนะครับ Let people high rise but
you have to stay on the ground ปล่อยให้ผู้อื่นทำตัวสูงส่งเสียดฟ้าแต่คุณครับต้องทำตัวติดดินครับข้อนี้เป็นเรื่องของความถ่อมตัวอย่างแท้จริงครับวันหนึ่งท่านก็จะประสบความสำเร็จวันหนึ่งท่านจะได้เป็นผู้นำคนมีคนที่อยู่ในการปกครองคุณจะมีอำนาจมีบารมีมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากอยู่สูงมากขึ้นซึ่งคนส่วนใหญ่จะรู้สึกแบบนั้นแต่ครับสำหรับศิลปะแห่งการถ่อมตัวที่จะทำให้คุณได้รับการต้อนรับไปทุกคนทุกแห่งขอให้คุณอยู่ติดดินเสมอขอให้คุณอย่าลืมว่าทุกๆคนในโลกใบนี้ต่างมีความต้องการต่างมีความปรารถนาและที่สำคัญเขาต่างเป็นมนุษย์เหมือนกับท่านฉะนั้นจงปฏิบัติกับเขาให้เขาเป็นเพื่อนมนุษย์ของเราไม่มีใครอยู่สูงกว่าใครทั้งสิ้นเราจึงต้องอยู่ติดดินนี่แหละครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากศิลปะแห่งการถ่อมตนที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมอ่านหลายรอบมากรู้สึกสนุกแล้วก็ได้ข้อคิดในการมาประยุกต์ใช้กับชีวิตผมจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งหากคุณนำศิลปะนี้ไปใช้ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนหรือทำอะไรคุณจะได้รับการต้อนรับหรือการสนับสนุนไปทุกคนทุกแห่งแต่ถ้าคุณใช้ศิลปะนี้ไม่เป็นหรือไม่เคยเรียนรู้ศิลปะแห่งการถ่อมตนเลยคุณจะต้องเดินบนโลกนี้อย่างเดียวดายครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองขอขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันสุดท้ายครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ